บัวแก้วเสียงอ่านธรรมเพื่อการบำบัดจิตใจพระพุทธภาษิตผู้เอิบอิ่มในธรรมมีใจผ่องใสย่อมเป็นสุขบัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วพระธรรมบทเรื่องพระมหากัปปินะเถระผู้อิ่มเอิบในธรรมเรื่องราวของพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งซึ่งเคยหมกมุ่นอยู่ในความสุขอันเกิดจากกามเมื่อทรงละความสุขจากกามได้แล้วทรงได้รับความสุขแต่พระธรรมทรงเห็นว่าพระธรรมปิตินั้นละเอียดสุขุมปราณีตมีความสุขอันลึกซึ้งกว่ากามสุขมากถึงกับทรงเปล่งอุทานอยู่เสมอว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอดังเช่นพระมหากัปปินะเถระมีความดังนี้ในอดีตการพระมหากัปปินะเถระได้เกิดเป็นหัวหน้าช่างโหกในหมู่บ้านใกล้กรุงพาราณสีครั้งนั้นมีพระปัจเจกพุทธเจ้าประมาณ 1,000 รูปพักอยู่ไม่ไกลกับกรุงพาราณสีนักเมื่อถึงฤดูฝนพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นทรงต้องการทำเสนาสนะที่อยู่อาศัยจึงส่งพระปัจเจกพุทธเจ้า2 รูปเป็นองค์แทนไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อทูลขอพระบรมราชานุเคราะห์ในการสร้างเสนาสนะที่อาศัยบังเอิญเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่มีการจัดเตรียมงานมงคลแรกนาขวัญพระราชาทรงมีพระราชภาระยุ่งถึงกระนั้นก็ตามเมื่อทรงทราบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเข้าเฝ้าก็ทรงเสด็จออกมาต้อนรับทรงทราบเหตุที่พระปัจเจกพุทธเจ้ามาแล้วพระราชาจึงทรงตรัสว่าวันนี้ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาเลยเพราะกำลังเตรียมงานแรกนาขวัญซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ข้าพเจ้าจะจัดการสร้างเสนาสนะถวายให้ในวันที่3นับจากนี้แต่พระราชาก็ไม่ได้ทรงอาราธนาพระปัจเจกพระพุทธเจ้าไว้พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงคิดว่าจะไปขอความอนุเคราะห์จากที่อื่นดังนี้แล้วจึงทรงหลีกไปขณะที่พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงเดินทางกลับก็ได้พบกับภรรยาของหัวหน้าช่างโหกเมื่อนางถามทราบความจากพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็มีจิตเลื่อมใสศรัทธาได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้ทรงมาฉันภัตตาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้นพวกเรามีจำนวนมากด้วยกันน้องหญิงพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงตอบมีประมาณเท่าไหร่หรือเจ้าคะท่านผู้เจริญนางถามมีประมาณ 1,000 รูปนางผู้เจริญพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงตอบพวกข้าพเจ้าก็มีประมาณ1,000 คนเหมือนกันเจ้าค่ะคนหนึ่งจะถวายภิกษาแก่พระคุณเจ้ารูปหนึ่งขอท่านจงรับภิกษาที่บ้านของข้าพเจ้าเถิดข้าพเจ้าผู้เดียวจักทำที่อยู่ถวายท่านทั้งหลายเจ้าค่ะนางกราบอาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงรับอาราธนานั้นเมื่อนางเสร็จธุระแล้วกลับเข้าไปในหมู่บ้านเที่ยวเป่าประกาศให้เพื่อนบ้านได้ทราบว่าท่านทั้งหลาย
ข้าพเจ้าได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าไว้1,000 รูป ขอท่านทั้งหลายจงจัดแจงที่นั่ง จัดอาหารมีข้าวต้มข้าวสวยเป็นต้น นางได้สร้างพระอารามใหญ่กลางบ้าน ปูอาสนะไว้เรียบร้อย เลี้ยงพระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยโภชนาอันปราณีต เมื่อเสร็จภารกิจแล้ว นางได้พาหญิงบริวาร1,000 คนนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วขอให้ท่านรับปฏิญญาในการอยู่จำพรรษาที่นั่น เมื่อท่านรับแล้ว นางก็เป่าประกาศ ขอแรงเพื่อนบ้านให้ช่วยกันสร้างเสนาสนะถวาย ในวันออกพรรษา นางได้ชวนคนทั้งหลายให้ถวายจีวร แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่อยู่ในบรรณศาลาของแต่ละคน พระปัจเจกพุทธเจ้าทรงได้อนุโมทนาแล้วลาจากไป นางและบริวารทำบุญอย่างนี้เมื่อสิ้นอายุไขได้ไปเกิดในภพดาวดึงส์มาถึงในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระกัสสปะ เทพบุตรและเทพธิดาเหล่านั้นได้มาเกิดในกรุงพาราณสีอีก หัวหน้าช่างโหกเป็นบุตรของสกุลกุดุมพีใหญ่ ภรรยาของเขาได้มาเกิดเป็นธิดาของสกุลกดุมพีใหญ่เหมือนกัน เมื่อเจริญวัยขึ้นแล้วก็ได้แต่งงานกัน ส่วนบริวารก็ได้มาเกิดในสกุลกุดุมพีบริวาร และได้แต่งงานกับบริวารเช่นกัน วันหนึ่งมีการเป่าร้องให้คนไปฟังธรรมในวัด พวกสกุลกุดุมพีเหล่านั้นก็ชวนกันไป เมื่อไปถึงกลางวัดเกิดฝนตกลงมา ผู้คนอื่นๆที่มีภิกษุหรือสามเณรเป็นที่คุ้นเคยก็เข้าไปอาศัยชายคากุฏิของภิกษุสามเณรเหล่านั้น แต่พวกสกุลกุดุมพีไม่มีญาติหรือภิกษุสามเณรที่สนิทสนมเลย จึงต้องยืนตากฝนอยู่กลางวัด หัวหน้าสกุลกุดุมพีรู้สึกละอายในสภาพเช่นนั้นของตน จึงได้กล่าวกับบริวารทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงดูอาการอันน่าเกลียดของพวกเราเถิด เราควรจะทำอย่างไรเล่านาย บริวารถาม หัวหน้าสกุลกุดุมพีตอบว่า เราต้องอยู่ในสภาพอันน่าเกลียดนี้เพราะไม่มีสถานที่อันมีคนคุ้นเคย เรารวบรวมทรัพย์สร้างเสนาสนะกันเถิด บริวารทั้งหลายก็เห็นชอบด้วย จึงพากันเรี่ยไรทรัพย์ หัวหน้าสกุลกุดุมพีออก 1,000 บริวารออกคนละ 500 ส่วนพวกผู้หญิงออกคนละ 250 แล้วจึงพากันทำที่ประทับของพระศาสดา มีเรือนยอด1,000 หลังเป็นบริวาร เมื่อทรัพย์ไม่เพียงพอก็ได้ออกอีกคนละครึ่งจากของเดิมที่เคยออกไว้ เมื่อเสนาสนะเสร็จแล้วได้ถวายมหาทานนี้แก่ภิกษุสงฆ์โดยมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นองค์ประมุขตลอด7 วัน และยังได้พากันจัดจีวรถวายพระสงฆ์อีก 20,000 รูป ภรรยาของหัวหน้ากุดุมพีได้ถวายผอบ ดอกอังกาบและผ้ามีสีดอกอังกาบราคา1,000 แล้วกราบทูลพระศาสดาว่า ด้วยอานุภาพแห่งทานนี้ขอให้หม่อมฉันจงมีสรีระงามดุจดอกอังกาบในชาติต่อไปเถิด และขอให้ได้มีชื่อว่าอโนชาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระศาสดากัสสปะพุทธเจ้าก็ทรงอนุโมทนาชนเหล่านั้นทั้งหมด
มื่อสิ้นอายุไขจากภพนั้นแล้วก็ได้ไปเกิดในเทวโลกมาถึงในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระโคตมะพุทธเจ้าของเรานี้แลคนเหล่านั้นลงมาเกิดในโลกมนุษย์หัวหน้ากุดุมพีเกิดในราชตระกูลในเมืองกุกกุตวดีนครต่อมาได้ขึ้นเป็นพระราชามีพระนามว่าพระมหากัปปินะ คนอื่นๆก็ได้มาเกิดในสกุลอำมาตย์ได้เป็นราชบริวารส่วนภรรยาของหัวหน้ากุกุมพีได้มาเกิดในราชตระกูลในนครสาคละแคว้นมัทรัฐพระนางมีผิวงามดังดอกอังกาบมีพระนามว่าอโนชาสมดังประนิธานเมื่อทรงเจริญวัยแล้วทรงได้อภิเษกสมรสกับพระราชากัปปินะแห่งเมืองกุกกุตวดีนครด้วยบุพนิสัยอันได้สั่งสมไว้กับพระรัตนตรัยพระราชามหากัปปินะจึงให้คนเที่ยวขี่ม้าถามข่าวถึงการอุบัติขึ้นแห่งพระรัตนตรัยแต่ก็ทรงไม่ได้รับความใดๆเลยอยู่มาวันหนึ่งพระราชาทรงม้าชื่อสุปัตตะเสด็จไปยังพระราชอุทยานซึ่งมีอำมาตย์1,000แวดล้อมเป็นบริวารทรงทอดพระเนตรเห็นพวกพ่อค้าม้าประมาณ500มีอาการอ่อนเพลียจึงทรงดำริว่าคนพวกนี้เดินทางมาจากเมืองไกลคงมีข่าวดีอะไรมาบ้างทันใดนั้นจึงรับสั่งให้พวกพ่อค้ามาเข้าเฝ้าทรงตรัสถามเรื่องราวต่างๆทรงทราบว่าพวกพ่อค้านั้นเดินทางมาไกลจากเมืองสาวัตถีจึงทรงตรัสถามว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจบ้างหรือไม่ในบ้านเมืองของท่านพ่อค้าม้าทูลตอบว่าข่าวใดๆไม่มีพระเจ้าค่ะมีแต่ข่าวการเสด็จอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าการอุบัติขึ้นของพระธรรมและการอุบัติขึ้นของพระสงฆ์พระเจ้าค่ะพอพระราชาได้สดับว่าพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์อุบัติขึ้นในโลกแล้วเท่านั้นพระสรีระของพระราชาก็ทรงเปี่ยมล้นปิติเกิดขึ้นทั้งห้าทรงตื้นตันพระทัยทรงถามเหล่าพ่อค้าม้าซ้ำๆอีก3 ครั้งเมื่อได้รับการยืนยันแน่นอนจึงพระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้าม้าเหล่านั้น300,000เป็นรางวัลค่าที่นำข่าวพระรัตนะทั้ง3มาให้ทรงทราบพระราชาทรงตรัสกับเหล่าอำมาตย์ทั้งหลายว่าเราจะไม่เสด็จกลับเข้าสู่พระราชวังอีกเราจะเสด็จออกบวชในสำนักของพระศาสดาอำมาตย์เหล่านั้นก็พากันถวายปฏิญาณว่าพวกข้าพระองค์ก็จะตามเสด็จออกบวชด้วยพระเจ้าค่ะพระราชาจึงส่งพระราชสารทองคำถึงพระนางอโนชาเทวีว่าขอให้พระนางอโนชาเทวีเสวยราชสมบัติแทนเราและทรงฝากพระราชสารทองคำนั้นไว้กับพ่อค้าม้าให้นำไปถวายพระอโนชาเทวีฝ่ายพวกอำมาตย์ก็เขียนสารถึงภรรยาของตนเช่นนั้นเหมือนกันพระราชาทรงเสด็จออกจากพระราชอุทยานมุ่งพระพักตร์สู่นครสาวัตถีในทันทีแม้อำมาตย์ทั้ง1,000 คนก็พากันตามเสด็จไปด้วยเช่นกันเช้าวันนั้นเองพ
พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรวจดูอุปนิสัยของสัตว์โลกได้ทรงเห็นเรื่องราวของพระราชามหากัปปินะและพระอุปนิสัยแห่งพระอรหัตผลแล้วทรงบาทและจีวรด้วยพระองค์เองและทรงเสด็จมาแต่เช้าเพื่อมาต้อนรับพระราชามหากัปปินะสิ้นระยะทาง120 โยชน์พระศาสดาทรงประทับนั่งเปล่งรัศมีอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำจันทภาคานทีเมื่อพระราชาเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำที่ชื่ออาระวะปัจฉานทีจึงเห็นว่าไม่มีเรือหรือแพจะข้ามพระราชาจึงตรัสว่าเมื่อพวกเรามัวคิดจะหาเรือหรือแพอยู่นี้ความเกิดย่อมนำไปสู่ความแก่ความแก่นำไปสู่ความตายเราไม่มีความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยเราบวชอุทิศพระรัตนตรัยด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยนั้นขอน้ำนี้อย่าได้เป็นเหมือนน้ำเลยดังนี้แล้วระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าแล้วทรงขี่ม้าลงไปในแม่น้ำพร้อมด้วยอำมาตย์ทั้งพันคนม้าทั้งหลายวิ่งไปเหมือนวิ่งบนแผ่นหินปลายกีบเท้าม้าก็ไม่ได้เปียกน้ำแต่ใดๆเลยต่อมาทรงเดินทางมาพบแม่น้ำอีกสายหนึ่งมีชื่อว่านีลาวาหนานทีทรงระลึกถึงคุณของพระธรรมว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้นแล้วทรงข้ามแม่น้ำนั้นไปโดยในก่อนครั้นเมื่อทรงเสด็จมาถึงฝั่งแม่น้ำจันทภาคานทีทรงระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ว่าพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นต้นแล้วทรงน้อมนมัสการอธิษฐานให้ม้าข้ามไปได้โดยในก่อนเมื่อทรงข้ามแม่น้ำจันทภาคานทีได้แล้วได้ทรงทอดพระเนตรเห็นแสงรัศมี6 สีอันพุ่งจากพระสรีระของพระศาสดากิ่งไม้และใบไม้ของต้นไทรนั้นมีสีงามดั่งทองคำพระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นสิ่งอัศจรรย์ดังนั้นจึงทรงดำริขึ้นว่าแสงสว่างนี้มิใช่แสงจันทร์มิใช่แสงอาทิตย์หรือแสงสว่างแห่งเทวดามารพรหมเป็นแน่การที่เราออกบวชอุทิศถวายพระมหาสมณโคดมนั้นพระองค์คงจักทรงทราบแล้วทรงเสด็จมาต้อนรับเป็นแน่แท้ดังนั้นแล้วเสด็จลงจากหลังม้าน้อมกายเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตามสายแห่งพระรัศมีพระองค์ทรงเสด็จเข้าภายใต้พระรัศมีประหนึ่งดำลงไปในมโนศิลารถทำการถวายบังคมแล้วทรงประทับนั่งอยู่พร้อมด้วยอำมาตย์อีกทั้งพันคนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงต้อนรับและทรงแสดงอนุปุพพิกถาเมื่อจบเทศนาพระราชาพร้อมด้วยบริวารได้สำเร็จโสดาปัตติผลชนทั้งหมดได้ลุกขึ้นทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระศาสดาทรงได้ใคร่ครวญว่า บาทและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์
ของคนพวกนี้มีหรือไม่หนอ พระศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณว่ามี เพราะอานิสงส์ที่เคยถวายจีวรแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสงฆ์20,000 รูป มีพระพุทธเจ้านามว่า กัสสปะพุทธเจ้าเป็นองค์ประธาน ดังนั้น การที่พวกเขาจะได้บาตรและจีวรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์จึงมิใช่ของอัศจรรย์ ดังนี้แล้ว ทรงเหยียดพระหัตถ์ออก พลันทรงตรัสว่า ท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุเถิด จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้สิ้นทุกข์โดยชอบเถิด กุลบุตรเหล่านั้นมีพระราชากัปปินะเป็นประธาน ได้บวชสมความปรารถนา ฝ่ายพวกพ่อค้าม้านำความทั้งปวง ไปกราบทูลพระนางอโนชาเทวีทรงทราบแล้ว ทรงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับพระราชา คือทรงเต็มตื้นไปด้วยพระปิติโสมนัส ทรงพระราชทานทรัพย์ให้พ่อค้าม้าครั้งละ300,000 อีก3 ครั้งรวมเป็น900,000 อีกทั้งรวมกับที่พระราชาทรงพระราชทานเป็น1200,000 คนเหล่านั้นรับทรัพย์มากถึงปานนี้ด้วยเหตุผลเพียงนำข่าวการอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้ามากราบทูลเท่านั้น พระนางอโนชาเทวีทรงดำริว่า การที่ยอมรับราชสมบัติที่พระราชาทรงสละแล้วนั้น เป็นเหมือนทรงคุกเข่าลงรับก้อนน้ำลายที่พระราชาบ้วนทิ้งแล้ว ใครเล่าจักทำได้ ราชสมบัตินี้ได้นำทุกข์มาให้ ไม่เพียงแต่พระราชาเพียงองค์เดียว แต่ได้นำทุกข์มาแก่เราด้วยเช่นกัน เราไม่ต้องการราชสมบัติ เราจะออกบวชอุทิศถวายให้พระศาสดาเช่นกัน พระนางอโนชาจึงทรงแจ้งเรื่องทั้งปวงให้แก่ภรรยาของพวกอำมาตย์ทั้งหลายได้ทราบ แม้ภรรยาของพวกอำมาตย์เหล่านั้นก็พร้อมใจกันสละทรัพย์สมบัติและเครือญาติออกบวชตามเสด็จพระนางอโนชาด้วยเช่นกัน พระนางอโนชาและเหล่าภรรยาของอำมาตย์ทรงเสด็จข้ามแม่น้ำทั้ง3 สายด้วยรถเทียมม้าโดยทำนองเดียวกับที่พระราชาทรงเสด็จข้ามโดยในก่อน เมื่อทรงเห็นพระรัศมีของพระศาสดา พระองค์ก็ทรงเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วทรงประทับยืนอยู่ แล้วทรงทูลถามถึงพระราชสวามีว่า พระเจ้ามหากัปปินะทรงเสด็จออกบวชอุทิศถวายพระพุทธองค์ คงจะทรงเสด็จมาที่นี่เท้าเธออยู่ที่ใด พระองค์ไม่ทรงแสดงตนแก่หม่อมฉันบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้หญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนและทรงรับสั่งว่า ขอท่านทั้งหลายจงนั่งฟังธรรมก่อน ท่านทั้งหลายจักได้เห็นสามีของท่านทั้งหลายณที่นี้เอง หญิงทั้งหลายเหล่านั้นมีจิตร่าเริงนั่งลงแล้วพากันยินดีว่าจะได้เห็นสามีของตน พระศาสดาทรงแสดงธรรมคือ อนุปุพพิกถา มีทานเป็นต้น ในเวลาจบเทศนาแล้ว พระนางอโนชาพร้อมด้วยหญิงบริวารเหล่านั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล ส่วนพระมหากัปปินะเถระ
พร้อมทั้งบริวารทรงสดับฟังธรรมเทศนา ที่พระศาสดาทรงขยายแก่นางหญิงเหล่านั้น แล้วบรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายณที่แห่งนั้นเอง พระศาสดาทรงทราบดังนั้นแล้วทรงคลายฤทธิ์ให้หญิงเหล่านั้นได้เห็นสามีของตน การที่พระศาสดาทรงบันดาลด้วยฤทธิ์มิให้หญิงเหล่านั้นเห็นสามีของตนในเบื้องต้น ก็เพราะว่าหากหญิงเหล่านั้นได้เห็นสามีของตนบวชเป็นภิกษุศีรษะโล้นนุ่งห่มผ้าสากยะจิตใจจะฟุ้งซ่านและจิตจะไม่ดิ่งลงเป็นหนึ่ง เมื่อพวกเธอได้บรรลุธรรมโสดาปัตติผลแล้วจักมีศรัทธาอันไม่คลอนแคลนมั่นคง พระพุทธองค์จึงทรงให้พวกเธอได้เห็นสามีของตนไม่มีอันตรายในการประพฤติธรรมอีกแล้วหญิงเหล่านั้นได้กราบทูลขอบวชพระศาสดาจึงทรงรับสั่งให้เดินทางไปบวชในสำนักภิกษุณีที่วัดเชตวัน ณ กรุงสาวัตถี พระพุทธองค์เองก็ทรงพาภิกษุใหม่ประมาณ 1,000 รูปไปสู่วัดเชตวันด้วยเช่นกัน บรรดาภิกษุทั้ง 1,000 รูปนั้นพระมหากัปปินะเถระจะยืนนั่งเดินหรือนอนณที่ใดๆก็ตามจะทรงเปล่งอุทานอยู่เสมอว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอภิกษุทั้งหลายได้ยินดังนั้นก็เข้าใจว่าพระมหากัปปินะระลึกถึงความสุขในราชสมบัติจึงเปล่งอุทานดังนั้นจึงนำความข้อข้องใจนั้นกราบทูลพระศาสดาพระผู้มีพระภาคทรงรับสั่งให้พระมหากัปปินะเข้าเฝ้าแล้วทรงตรัสถามว่ากัปปินะได้ยินว่าเธอเปล่งอุทานปรารภกามสุขและสุขในราชสมบัติจริงหรือข้าแต่พระผู้มีพระภาคพระองค์ย่อมทราบดีว่าข้าพระองค์เปล่งอุทานเพราะปรารภกามสุขหรือไม่ขอรับพระมหากัปปินะตอบพระพุทธองค์ทรงทราบความจริงจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหากัปปินะบุตรของเราเปล่งอุทานหาใช่เพราะปรารภกามสุขไม่แต่เพราะปรารภเนกขัมมสุขนิพพานสุขจึงเปล่งอุทานเช่นนั้นดังนี้แล้วทรงตรัสพระสุภาษิตว่าผู้เอิบอิ่มในธรรมมีใจผ่องใสย่อมเป็นสุขบัณฑิตย่อมยินดีในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้นดังนี้แลโลกียสุขทุกอย่างมีความสุขอันเกิดแต่กามเป็นต้นย่อมเจืออยู่ในทุกข์ไม่มากก็น้อยเป็นความสุขที่ไม่ค่อยปลอดภัยนักส่วนความสุขอันใดได้จากการปฏิบัติธรรมจนใจสงบปราศจากนิวรณ์เป็นความสุขอันไม่เจือด้วยโทษมีความปลอดภัยทำปิติเช่นนี้มนุษย์ทั่วไปไม่เคยได้รับเป็นความสุขอันผ่องแผ้วปราณีตกว่าเป็นธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้พระอริยเจ้าทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมพอใจความสุขอันเกิดจากธรรมรังเกียจความสุขทางกามอันปุถุชนพากันหลงไหลมัวเมามากนัก
จนถึงต้องทำความชั่วเพราะกามเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็มีอยู่เนือง